ตอนปุ้ยลุยกับวันไร้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเช้าวันหนึ่งในหมู่บ้านทุ่งหอมปุ้ยลุยกำลังเปิดมือถือดูสูตรทำขนมใหม่แต่หน้าจอกลับหมุนติ้วๆแล้วขึ้นว่าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตอ้าวทำไมโหลดไม่ขึ้นล่ะเนี่ยปุ้ยลุยงงสุดๆพอเดินออกไปดูก็เห็นโอ่งดักและโกโก้กำลังยืนหน้าเหวออยู่เหมือนกันโอ่งบ่นเสียงดังอินเทอร์เน็ตหายฉันโพสต์รูปขนมไม่ได้เลยดักก็โวยกล้องเราจะส่งรูปขึ้นคลาวไม่ได้งานนี้พังแน่ส่วนโกโก้นั่งหน้ามุ้ยเราหาแผนที่ร้านกาแฟไม่ได้แล้วทั้งหมู่บ้านเงียบลงเพราะไม่มีใครเล่นมือถือได้อีกต่อไปเวลาผ่านไป1 ชั่วโมงทุกคนเริ่มหงุดหงิดโอ่งเดินวนรอบบ้าน10 รอบดักเอาแต่ดูจอที่ไม่โหลดสักทีโกโก้พยายามปีนต้นไม้เพื่อจะจับสัญญาณได้แรงขึ้นปุ้ยลุยมองเพื่อนแล้วหัวเราะเบาๆเราคงจะติดจอเกินไปหน่อยแล้วล่ะเธอยิ้มพลางพูดขึ้นว่างั้นวันนี้เรามาเล่นภารกิจวันไร้เน็ตกันดีไหมทุกคนงงภารกิจวันไร้เน็ตคืออะไรปุ้ยลุยอธิบายก็แค่ใช้เวลาวันนี้ให้สนุกโดยไม่แตะโทรศัพท์เลยสักครั้งโอ่งยกมืองั้นฉันจะทำครัวซองโดยไม่ดูสูตรในมือถือดักหัวเราะเราจะถ่ายรูปด้วยกล้องฟิล์มแทนมือถือดักหยิบแผนที่โกโก้วาดดูนี้สิโกโก้วาดแผนที่เองจากสิ่งที่เห็นรอบตัวและแล้วทั้ง4ก็ออกเดินทางเริ่มต้นภารกิจสุดฮาพวกเขาไปตกปลาในลำธารโอ่งเผลอตะโกนเร็วถ่ายคลิปลงสตอรี่สิแต่แล้วก็หัวเราะออกมาไม่มีเน็ตนี่นาดักหยิบสมุดมาแทนกล้องงั้นวาดรูปแทนละกันภาพที่ได้ดูตลกแต่น่ารักมากปุ้ยลุยกับโกโก้ช่วยกันวาดฉากท้องฟ้าและต้นไม้กลายเป็นภาพรวมกลุ่มแบบวาดมือที่อบอุ่นที่สุดในโลกพอตกเย็นทั้ง4จัดปิกนิกใต้ต้นไม้ใหญ่กลิ่นขนมครัวซองของโอ่งหอมฟุ้งทั่วทุ่งไม่มีเสียงแจ้งเตือนไม่มีคนรีเฟรชจอมีเพียงเสียงหัวเราะเบาๆของเพื่อนๆที่ดังขึ้นแทนดักพูดแปลกดีนะตอนไม่มีอินเทอร์เน็ตเรากลับรู้สึกเชื่อมต่อกันมากกว่าเดิมเย็นวันนั้นขณะพระอาทิตย์ตกปุ้ยลุยมองเพื่อนๆแล้วพูดว่าบางทีสัญญาณที่เราควรเชื่อมต่อที่สุดอาจไม่ใช่ Wi-Fi หรือ 5G โกโก้ยิ้มแต่คือสัญญาณของหัวใจโอ่งหัวเราะแล้วก็กลิ่นครัวซองนี่แหละทุกคนหัวเราะดังพร้อมกันเสียงที่อบอุ่นกว่าสัญญาณใดๆในโลกข้อคิดจากเรื่องบางทีสัญญาณที่เราควรเชื่อมต่อที่สุดไม่ใช่สัญญาณอินเทอร์เน็ตแต่คือหัวใจของคนตรงหน้า